月亮生日快乐สุขสันต์วันเกิดณพระจันทร์一天晚上，小熊望着天上的月亮，心想：给月亮送一份生日礼物，月亮肯定很高兴。คืนหนึ่ง หมีน้อยมองดูดวงจันทร์บนท้องฟ้าและคิดกับตัวเองว่าถ้าเขาให้ของขวัญวันเกิดแก่ดวงจันทร์ดวงจันทร์จะต้องมีความสุขมาก你想要什么礼物你想要什么生日礼物呢我想要一顶帽子月亮说วันเกิดอยากได้อะไรครับฉันต้องการหมวกพระจันทร์กล่าวตั้งเทียนหวานสร้างเสี่ยวสงป่าเม่าจือใจสู้เสี้ยตึงเจอขั้นเยื่อเรียงมั่นมั่นเตอชวนกั่วสู้จือผาเต้าสู้จือโถใต้สร้างเม่าจือคืนนั้นหมีน้อยรออยู่ใต้ต้นไม้ดูดวงจันทร์ค่อยๆเคลื่อนผ่านกิ่งไม้ปีนขึ้นไปบนยอดกิ่งแล้วสวมหมวกให้พระจันทร์ตี้เอ้อเทียนเจ้าสร้างเสี่ยวสงขั้นเต้าเหมือนเฉียน有一定一亩一样的帽子月亮也送我一顶帽子小熊说เช้าวันรุ่งขึ้นหมีเห็นหมวกใบเดียวกันที่หน้าประตูพระจันทร์ก็ให้หมวกฉันด้วยหมีน้อยพูดไฮ้ทาเจียวเจอไฮ่เย่เรี่ยงหุยตาสวัสดีเขาพูดสวัสดีพระจันทร์ตอบเซิงยื่อควายเล่อเจียวสงซัวเซิงยื่อควายเล่อเย่เรี่ยงหุยตาสุขสันต์วันเกิดหมีน้อยพูดสุขสันต์วันเกิดพระจันทร์ตอบเสี่ยวสงไคซินตี้เสี่ยวเลอฉี่หลายหมีน้อยหัวเราะอย่างมีความสุขถ้าท่านชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ